สวัสดีค่ะสืบสาวราวเรื่อง EP นี้นะคะเราจะมาพูดถึงตำนานของชาวนอร์ทที่ใครหลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยได้ยินผ่านหูคือมีคนเอาไปทำแบบหนังแล้วก็เกมทุกคนน่าจะรู้จักกันแน่นอนนั่นก็คือเรื่อง The Lord of the Ring นั่นเองมีหลายภาคมากๆแล้วก็ The Hobbit นี่คือเขาแบบกล่าวถึงเกี่ยวกับตำนานนอร์ทนี้เลยนะคะซึ่งวันนี้ที่เราจะมาพูดกันนั่นก็คือการกำเนิดเทพเจ้ายักษ์แล้วก็มนุษย์นะคะที่เป็นความเชื่อของชาวนอร์ทนั่นเองว่าใครคือผู้สร้างโลกของเรามนุษย์เทพเจ้าและยักษ์เนี่ยเกิดขึ้นมาได้ยังไงวันนี้ก็จะมาเล่าเป็นนิทานให้ทุกคนฟังเพลินๆไปละกันนะคะตำนานของนอร์ทเนี่ยนะคะอาจจะไม่ค่อยเป็นที่พูดถึงเท่าตำนานกรีกโรมันแต่ความเชื่อนอร์ทเนี่ยเป็นความเชื่อที่เก่าแก่มากๆของทางฝั่งยุโรปเหนือหรือสแกนดิเนเวียเลยนะคะและถ้าหากคำศัพท์บางคำที่เป็นชื่อดินแดนหรือว่าชื่อตัวละครในตำนานนี้นะคะมีหลายบทความมากๆค่ะออกเสียงผิดไปก็ขอโทษด้วยนะทุกคนเราจะมาเข้าสู่เรื่องเล่าตำนานนี้กันเลยดีกว่าแต่ก่อนจะไปรับฟังกันนะคะอยากจะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเราไปกันเลยค่ะในยุคสมัยที่จักรวาลของเรามีแต่ความว่างเปล่าจู่ๆความว่างเปล่านั้นก็เกิดดินแดนขึ้นมา2แห่งดินแดนแรกจะอยู่ทางฝั่งใต้เรียกว่ามุสเปลฮัมเป็นดินแดนแห่งไฟความร้อนและความสว่างส่วนอีกดินแดนหนึ่งจะอยู่ทางฝั่งเหนือเรียกว่านิเฟลฮัมเป็นดินแดนแห่งความมืดหมอกทำให้เกิดช่องว่างระหว่าง2ดินแดนกลายเป็นดินแดนตรงกลางที่เป็นเหมือนเหวลึกที่ความลึกนั้นไม่สามารถยังถึงได้อุณหภูมิบริเวณนั้นก็เริ่มต่ำลงฉับพลันจนกลายเป็นน้ำแข็งชาวนอร์ทเนี่ยเรียกสถานที่นี้ว่ากินนุนกาแกบหรือหุบเหวยักษ์นั่นเองในดินแดนแห่งไฟคือที่สถิตของจอมอสูรผู้เป็นศัตรูคนแรกของโลกนั่นคือเซิร์ธอาวุธของมันคือดาบอาคีเซิร์ธคือยักษ์แห่งไฟผู้ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นสิ่งมีชีวิตอย่างแรกที่มีบทบาทตั้งแต่การสร้างโลกจนล้างโลกในวาระสุดท้ายหรือที่เรียกว่าสงครามแร็กนาร็อกหน้าที่ของยักษ์ตนนี้คือเฝ้ามุสเพลเฮมเอาไว้ขอเรียกดินแดนนี้ว่าดินแดนแห่งไฟแล้วกันนะคะแต่เพราะความที่ตอนนั้นเนี่ยก็ไม่มีใครอยู่ยักษ์เซิร์ธจึงเบื่อมากๆไม่รู้จะทำอะไรนอกจากตีดาบทำของและส่งประกายไฟลอยเข้าไปในกินนุนกาแกบเล่นๆไปวันๆความร้อนที่มาจากประกายไฟนานวันเข้าก็ทำให้น้ำแข็งในกินนุนกาแกบละลายเป็นไอลอยขึ้นกระทบอากาศเย็นกลายเป็นน้ำค้างแข็งร่วงลงมากองอยู่กับพื้นนับเดือนนับปีน้ำค้างเหล่านั้นก็รวมตัวกันจนกลายเป็นสิ่งมีชีวิตขึ้นมา2อย่างนั่นก็คือยักษ์ตนแรกชื่อว่าอีเมียที่ร่างกายประกอบไปด้วยเกล็ดน้ำแข็งกับแม่วัววิเศษชื่อว่าออดุมรายักษ์อีเมียเนี่ยดำรงชีวิตได้ด้วยการดื่มนมจากเต้าของแม่วัวนานวันเข้ายักษ์อีเมียกินนมอิ่มมากจนนอนหลับไปด้วยความที่ประกายไฟจากดาบของยักษ์เซิร์ธลอยล่องมาตกข้างๆตัวเรื่อยๆสร้างความอบอุ่นให้เขาจนทำให้เหงื่อเนี่ยเริ่มออกเกล็ดน้ำแข็งบนร่างกายของยักษ์อีเมียละลายจนสร้างสิ่งมีชีวิตขึ้นเป็นพวกยักษ์ที่ชื่อรีเมบรรพชนแห่งเหล่าผู้วิเศษทั้งหลายนักมายากลรวมทั้งปีศาจในโลกส่วนแม่วัวอดุมราดำรงชีวิตอยู่ด้วยการเลียน้ำแข็งที่มีอยู่ในดินแดนนั้นด้วยความที่น้ำลายของแม่วัวนั้นอุ่นเมื่อนางเลียก้อนน้ำแข็งเป็นเวลา3วันจึงปรากฏร่างของเทพองค์แรกแห่งคณะเทพเอเชียขึ้นมานั่นก็คือเทพบุรีนั่นเองค่ะเทพบุรีองค์นี้เนี่ยมีรูปร่างลักษณะที่แข็งแรงและงดงามมากเป็นสิ่งสวยงามแรกที่ปรากฏขึ้นในดินแดนนี้จากนั้นเทพบุรีได้ให้กำเนิดบุตรที่กระโดดออกมาจากร่างกายของตนมีนามว่าบอซึ่งบอก็ได้สมรสกับเบสล่านางยักษ์ลูกสาวตนหนึ่งของอีเมียทั้งคู่ช่วยกันสร้างโลกขึ้นมาและเป็นคู่แรกที่เพาะต้นอ่อนของพฤกษาโลกที่เรียกว่าต้นอิกดาซิลซึ่งเปรียบเสมือนแกนหลักแห่งธาตุและพลังต่างๆในโลกทั้งหมดอาศัยพฤกษาโลกนี้ความสมดุลของโลกจึงจะยังคงอยู่ได้หากพฤกษาโลกถูกทำลายทั้งโลกจะแตกสลายกลายเป็นเศษเล็กเศษน้อยไปในห้วงอวกาศจากนั้นทั้งคู่ได้ให้กำเนิดเทพสำคัญ3องค์ได้แก่โอดินวิลีและเวโอรสทั้ง3ของเทพบอนั่นเองคือผู้ตัดสินชะตาของโลกโดยเฉพาะโอรสองค์ใหญ่จอมเทพโอดินพระเป็นเจ้าแห่งโลกทั้งหมดหลังจากเทพเริ่มเกิดขึ้นพวกเหล่ายักษ์รีเมก็เริ่มกวดเทพขึ้นมาและเริ่มรวบรวมพี่น้องที่เกิดจากยักษ์อีเมียไว้เป็นฝ่ายกำลังตัวเพราะเทพมีคุณสมบัติที่ยักษ์ไม่มี
เช่นทั้ง3องค์แข็งแรงมากแผลบาดเจ็บอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นก็สามารถหายเองได้อย่างรวดเร็วต่างจากพวกยักษ์ที่มีปริมาณมากและมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่ความแข็งแรงและความแข็งแกร่งกลับสู้เทพทั้ง3ไม่ได้เลยจอมเทพทั้ง3องค์ต่างก็ไม่ชอบนิสัยพวกยักษ์น้ำแข็งที่ดุร้ายจึงมีการต่อสู้กันจนเกิดสงครามขึ้นระหว่างยักษ์และเทพสงครามนี้เกิดขึ้นและกินเวลาไปนานนับพันปีในดินแดนกินนูนกาแก่โดยที่ไม่มีฝ่ายใดชนะหรือแพ้เลยในที่สุดฝ่ายเทพจึงคิดว่าต้องหยุดไม่ให้ยักษ์อีเมียสามารถให้กำเนิดอะไรที่เป็นภัยต่อโลกได้อีกเทพโอดินและน้องชายคือเทพวีลีและเทพเวจึงช่วยกันต่อสู้และสังหารยักษ์อีเมียลงได้ความตายของยักษ์อีเมียทำให้พวกยักษ์รีเมตายไปเกือบหมดเว้นแต่ยักษ์บางตนที่ฉลาดและรอบรู้ซึ่งถือเป็นคุณสมบัติที่สูงส่งจอมเทพโอดินจึงละเว้นชีวิตของพวกเขาและจากซากศพของอีเมียนั่นเองจอมเทพโอดินและน้องชายช่วยกันสร้างโลกให้สมบูรณ์ขึ้นโดยให้เลือดของอีเมียกลายเป็นแม่น้ำและทะเลเนื้อหนังของเขากลายเป็นผืนดินกระดูกของเขากลายเป็นภูเขาฟันของเขากลายเป็นหินและก้อนกรวดและกะโหลกของเขานะคะกลายเป็นท้องฟ้าจอมเทพโอดินเนี่ยทรงจัดให้ทะเลอยู่รอบผืนดินและให้ต้นอิกดาซิลเจริญเติบโตขึ้นกลางผืนดินนั้นให้มันแผ่ร่มเงาปกครองโลกและช่วยค้ำยันท้องฟ้าเหนือพื้นพิภพจากนั้นเทพทั้ง3ได้ไปนำสะเก็ดไฟจากดินแดนแห่งไฟมาโปรยลงบนท้องฟ้าให้เป็นดวงดาวจอมเทพโอดินเนี่ยยังให้แสงสว่างแก่โลกทั้งกลางวันและกลางคืนโดยนำทองจากดินแดนแห่งไฟเช่นกันมาสร้างเป็นราชรถสุริยันกับจันทราและสร้างสุริยะเทวีขึ้นทรงพระนามว่าซอลให้เป็นสารถีพาราชรถสุริยันข้ามขอบฟ้าในเวลาเช้าถึงเย็นในเวลากลางคืนจันเทพมานีจะเป็นผู้บังคับราชรถจันทราเพื่อให้แสงสว่างแทนขณะเดียวกันพวกยักษ์และอสูรกายต่างๆที่เกิดต่อมาภายหลังการตายของอีเมียถูกปลูกฝังให้เกลียดเหล่าเทพต่างก็เตรียมที่จะเข้าทำลายโลกใหม่ที่โอดินสร้างขึ้นมานี้โอดินจึงนำกระดูกของอีเมียมากั้นเป็นกำแพงกันพวกยักษ์ให้ออกไปอาศัยอยู่ในอีกดินแดนหนึ่งต่างหากเรียกว่าโยธันฮามหรืออุดกวาดจากนั้นเทพโอดินก็สร้างดินแดนสำหรับมนุษย์ขึ้นมาเรียกว่าดินแดนที่อยู่ส่วนกลางหรือมิดการ์ดโดยตั้งใจให้เป็นดินแดนที่อุดมสมบูรณ์ดังนั้นจึงถักทอพฤกษานานาพันธุ์จากเส้นผมของอีเมียและทอผืนหญ้ากว้างใหญ่จากคิ้วของเขาจากนั้นก็สร้างหมู่เมฆทั่วท้องฟ้าเพื่อให้แดนมนุษย์สดชื่นด้วยสายฝนตามฤดูกาลหลังเทพเจ้านอต3องค์สร้างโลกสำเร็จขณะที่เดินสำรวจผืนดินที่พวกเขาได้สร้างไว้แถวชายฝั่งทะเลก็ได้ไปพบกับท่อนไม้ที่รูปร่างเหมือนกับมนุษย์2ท่อนท่อนหนึ่งมีรูปร่างคล้ายกับเพศชายอีกท่อนมีรูปร่างคล้ายกับเพศหญิงแต่ร่างทั้งสองเย็นเฉียบและซีดเซียวไร้ชีวิตและจิตวิญญาณพวกเขาเห็นว่าท่อนไม้ทั้งสองมีรูปร่างคล้ายกับเหล่าเทพหรือคล้ายกับพวกตนเพียงแค่ตัวเล็กกว่าเท่านั้นเหล่าเทพจึงมอบของขวัญให้ท่อนไม้ทั้งสองโดยการที่โอดินได้มอบวิญญาณและชีวิตแก่ท่อนไม้ทั้งสองวิลลี่ได้มอบสติปัญญาและการรับรู้ส่วนเวนั้นได้มอบสีสันให้กับท่อนไม้ทั้งสองก็คือการเปลี่ยนสีผิวจากซีดเซียวให้มีเลือดฝาดสีหน้าท่าทางการพูดการได้ยินและการมองเห็นเทพทั้ง3ได้ตั้งชื่อให้กับมนุษย์เพศชายว่าอัสแปลตรงตัวว่าต้นอัสและตั้งชื่อเพศหญิงว่าเอมบราแปลตรงตัวว่าต้นเอ็มนั่นเองค่ะเหล่าเทพเนี่ยได้มอบเครื่องนุ่งห่มและมอบแผ่นดินโลกให้เป็นที่อาศัยของเผ่าพันธุ์มนุษย์อัสและเอมบราจึงเป็นบรรพบุรุษของมนุษยชาติตามตำนานของนอร์ทนั่นเองทั้งสองได้เป็นบรรพชนแห่งเหล่ามนุษย์แต่สายเลือดที่บริสุทธิ์จากการสร้างสรรค์ของพระเจ้านี้กลับต้องเจอความชั่วร้ายและความบาปในเวลาต่อมาเพราะเหล่ายักษ์และปีศาจชนิดต่างๆได้แปลงร่างมาสมสู่กับลูกหลานของพวกเขาจอมเทพโอดินไม่อาจจะทรงทำสิ่งใดได้กับปรากฏการณ์นี้พระองค์จึงทรงสร้างเทวโลกสำหรับเป็นที่อยู่ของเหล่าทวยเทพซึ่งจะเป็นกำลังสำคัญที่จะเข้ามาคุ้มครองและปกป้องมนุษย์เหล่านี้เทวโลกหรือแดนสวรรค์นั่นก็คือแอสการ์ดหรือจะออกเสียงว่าอัสกวาตั้งชื่อตามชื่อของวงเทพเอเชียเลยนะคะที่นี่ไม่ต้องการสงครามไม่มีการสู้รบสันติภาพคงอยู่ตลอดไปตราบเท่าที่เทพเอเชียเนี่ยปกครองโลกเลยถึงอย่างนั้นชาวเอเชียก็ไม่ประมาทจึงสร้างโรงตีเหล็กเพื่อตีอาวุธยุทโธปกรณ์และค่อยๆสร้างสรรค์ส่วนต่างๆของแอสการ์ดให้ใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆแอสการ์ดยังเชื่อมกับโลกมนุษย์ด้วยสะพานรุ้งน้ำแข็งสะพานนี้ก่อร่างขึ้นมาจากสายรุ้งที่กลายเป็นน้ำแข็งมันทั้งกว้างและแข็งแรงพอที่จะชักรถศึกออกไปข้างนอกได้
เป็นช่องทางให้เหล่าเทพเอเชียเนี่ยสามารถเดินทางมายังโลกมนุษย์เพื่อดูแลและป้องกันอันตรายจากสิ่งต่างๆได้ผู้ที่ปกครองเหล่าเทพเอเชียนั่นก็คือจอมเทพโอดินราชาแห่งเทพทั้งปวงตามความเชื่อของน็อตนั่นเองทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างก็สามารถมาแบ่งปันความคิดเห็นใต้คอมเมนต์คลิปนี้ได้เลยนะคะส่วนตัวนี้ก็คือชื่นชอบเกี่ยวกับพวกตำนานไม่ว่าจะเป็นกรีกโรมันหรือว่าเทพเจ้าน็อตเหมือนกันนะคะก็เลยอยากจะลองเอาเรื่องนี้มาศึกษาลึกๆแล้วก็เอามาแบ่งปันให้ทุกคนดูเหมือนกันถ้าตามความเชื่อเลยคิดว่ามีจริงไหมก็อาจจะมีจริงแต่ไม่ได้มีพลังเหนือธรรมชาติอะไรขนาดนั้นแต่เรื่องการสร้างมนุษย์หรือสร้างโลกขึ้นมานี้มันมีหลายตำนานมากๆเลยสำหรับคนที่ชอบเรื่องลึกลับหรือเรื่องตำนานต่างๆก็คงเชื่อแหละซึ่งเราก็เชื่อทุกตำนานอะถึงแม้ว่าเขาจะบอกมาไม่เหมือนกันก็ตามแต่ด้วยความที่เราชื่นชอบเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้นะคะเราก็มักจะเชื่อเป็นธรรมดาแต่ไม่ได้เชื่อแบบงมงายนะคะทุกคนถ้าหากข้อมูลที่เราหามานะคะมีข้อผิดพลาดประการใดเนี่ยก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยจริงๆเพราะว่าข้อมูลนะคะหายากมากๆบทความหรืออะไรถ้ามีคนรู้หรือใครในนี้นะคะที่เข้ามาดูรู้ว่าความจริงแล้วเป็นยังไงก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยเลยละกันค่ะเราจะได้ทราบข้อมูลที่แท้จริงหรือใครอยากให้เราทำเกี่ยวกับตำนานน็อตเรื่องไหนหรือตำนานของเทพเจ้าอื่นๆหรืออะไรแบบเนี้ยคอมเมนต์ได้เลยนะคะอย่าลืมติดตามกันไว้เยอะๆนะคะวันนี้สืบสาวดาวเรื่องขอตัวลาไปก่อนดีกว่าแล้วก็เจอกันอีกที EP หน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายจบเมื่อกี้หนีบไมค์นะคะโอเค